ม่วงก็อาจจะใช้สีอื่นตัวอย่างเช่นบางอาจารย์ใช้สีพวกน้ำตาลน้ำตาลพวกเบิร์นเซียน่าหรือใช้สีเพนเกคือน้ำเงินเข้มๆน้ำเงินอมค่อนมาทางดำนะครับบางคนใช้สีน้ำตาลซีเปียก็คือน้ำตาลไม่ไหม้เข้มๆนะครับส่วนผมนั้นผมจะติดสีม่วงพอถ้าไม่มีสีม่วงเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเขียนผสมสีไม่ออกนะครับมีเรื่องสีก็เป็นรสนิยมส่วนตัวของแต่ละท่านนะครับทีนี้ลักษณะสีน้ำนะครับต่อให้เราเขียนเหมือนขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเขียนแล้วไม่มีระยะภาพนั้นจะลดคุณค่าลงทันทีนะครับพยายามเขียนให้ได้ระยะก่อนคือมีหน้ามีกลางมีไกลนะครับประการต่อไปคือจะต้องเขียนให้ได้น้ำหนักคืออ่อนกลางเข้มนะครับท่านจะต้องรู้ว่าสีเหลืองนั้นมันอ่อนกว่าสีเขียวแล้วสีเขียวนั้นมันอ่อนกว่าสีน้ำเงินนะประมาณอย่างนี้นะครับประการที่3นั้นถึงจะใส่สีให้สวยแสดงว่าสีนั้นเป็นอันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่3เลยนะมีบางท่านเขียนสีสวยเลยสวยซื้อสีมาเต็มเลยซื้อใส่พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยสีมันมาแข่งกันเองนะครับวัตถุที่อยู่ไกลมันก็เดี๋ยวดูก่อนนี่ครับดูก่อนถ้าเกิดทำพร้อมกันมันงงนะผมว่าดูก่อนดีกว่าดูเที่ยวจะได้คอนเซ็ปต์มันนะลงน้ำไปอย่าให้น้ำมันหยดเลยมาลงเนี่ยประมาณ1 ใน 3นะหรือประมาณเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งแผ่นจากนั้นให้เราแตะสีฟ้าใสๆเหลวๆลงไปนัดเปียกๆนัดลากไปเลยเนี่ยลากยาวที่ออกไปเลยเนี่ยลากมีสีสันนะอาจจะเล่นเป็นสีม่วงเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆครับบิดอยากจะแตะสีอื่นๆเล็กน้อยอย่างนี้โทษนะผู้กันมันเลอะสีน้ำตาลผู้กันเขาล้างไม่สะอาดเลอะสีน้ำตาลใหม่น่าจะแทรกสีอื่นเล็กน้อยนะครับในขณะนี้มันเปียกๆอยู่จากนั้นเราใช้สีเขียวๆแต่จำเป็นต้องผสมสีฟ้าลงไปทุกครั้งนะเปียกๆอยู่แล้วก็ลงเนี่ยลักษณะแตะด้วยผู้กันแบนๆหรือกลมๆก็ได้นะครับเป็นกลุ่มๆเป็นฟอร์มของต้นไม้ถ้าแทรกสีเหลืองๆไปบ้างถ้าแทรกสีเหลืองๆไปงี้บ้างข้อสังเกตคือบริเวณตรงกลางระหว่างซ้ายสุดกับขวาสุดให้มีต้นไม้ต่ำๆไว้อย่าให้สูงไม่ควรใช้สีเขียวเดียวนะครับใช้สีเขียวให้หลากหลายเขียวนั้นผสมฟ้าผสมส้มผสมแดงๆได้หมดทั้งนั้นเลยลากเป็นต้นไม้เบาบ้างหนักบ้างนะครับแต่สีเนี่ยเล่นไว้นี่เลยนะครับใช้ปลายผู้กันแตะกิ่งไม้ยืดใช้ชายขอบบ้างบางส่วนใช้ปลายผู้กันนะครับกิ่งไม้ยื่นชายขอบอย่างเงี้ยชายขอบชายใบจับผู้กันยาวๆแต่ระหว่างที่สีมันหมาดๆหรือเปียกๆอยู่เน้นน้ำหนักเข้มๆด้วยผู้กัน
ผู้กันเนี่ยนะแล้วในน้ำหนักเข้มๆเนี่ยใช้แปะอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันเขียวเท่ากันน้ำหนักเข้มๆในระหว่างนี้มันเปียกๆอยู่นะครับ ระหว่างเปียกๆนี้นะครับถ้ามันหยดนะครับก็เนี่ยเอากระดาษช่วยซับออกเนี่ยนะมันเยอะไปก็ซับออกอย่างเงี้ยแล้วจะเช็ดมันออกนะอยากให้รู้สึกมันมีแสงสาดนะใช้ของเอาสเปรย์ฉีดในกระดาษทิชชู่แล้วก็ลูบเนี่ยแสงเนี้ยมานิดนึงนะเหมือนมีแสงมันสาดเข้ามาในอย่าให้เลอะนะด้านที่ไม่เลอะนะอย่างนี้นะจากนั้นเราถึงจะมาใส่เป็นลำต้นไม้ด้วยสีเขียวเดิมผสมแดงๆส้มๆไปนิดนึงแล้วก็ดีไซน์ต้นไม้ไปถ้ามันแดงไปให้เราลดถ้าดูจังหวะสีนะอย่าให้มันชัดเกินไปนะต้นไม้เนี่ยโดยผู้กันเล็กนะครับผู้กันปลายแหลมเล็กยาวต้นไม้เอ็นบ้างเอียงบ้างแล้วแต่เราเนี่ยพอมันแดงไปเนี่ยอย่าลากทั้งต้นแล้วให้หนีสีอื่นแดงผสมเขียวแดงผสมเหลืองให้เป็นสีอื่นแล้วจับผู้กันยาวๆนะครับตวัดไปไม่ต้องตั้งใจมากนะครับจะจับผู้กันยาวๆทำนิ้วมือแดะไว้เนี่ยทำนิ้วก้อยแดะไว้อย่าไปกำผู้กันแน่นแล้วใกล้ๆอย่างนี้นะครับตวัดยาวๆแล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้นไม้ต้องออกมาจากตรงนี้นะครับออกมาจากพุ่มอื่นๆนะครับขอสังเกตคือบริเวณนี้อ่อนๆแล้วท่านมีผู้กันพัดแต่น้ำเล็กน้อยแล้วก็ดีดๆลงไปก่อนที่สีมันแห้งให้รู้สึกว่ามันมีความชุ่มฉ่ำของสีนี่นะเนี่ยแตะแล้วก็ดีดๆลงไปเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดเราทำไปแล้วมันจะแห้งเวลาคุมไม่ให้มันแห้งก็เอาสเปรย์เบาๆสเปรย์ที่บางคนมีเห็นบนโต๊ะนะครับก็อะไรเลี้ยงพ่นมันนะเพื่อไม่ให้มันแห้งเร็วนะครับขั้นที่ 1เชิญเลยครับจะเอาอะไรครับไม่ด่างชิ้นห่างๆอย่างเงี้ยชิ้นห่างสเปรย์ครับอย่างเงี้ยคือเลี้ยงไม่ให้มันแห้งเลี้ยงให้มันชื้นๆอยู่นะเหมือนเราเดินผ่านงานแล้วมันมีพัดลมไอ้น้ำพ่นเราอะแต่เราไม่เปียกแต่เย็นสบายอย่างนั้นนะเชิญเลยครับเชิญขั้นที่ 1นะครับคือดูรูปไว้แค่เป็นแรงบันดาลใจนะครับอย่าไปเขียนตามรูปหมดนะเอาวิธีการมันก่อนใสผสมม่วงไปเล็กน้อยคือให้เป็นเทาๆนั่นเองแต่มันต้องอ่อนนะต้องอ่อนเหลวใสมากนะครับคือเหมือนเอาน้ำกับสีนิดเดียวอะนะครับแล้วเราแค่จับผู้กันอย่างนี้นะแล้วตวัดลากเนี่ยลากซ้ายขวาข้อสังเกตคือให้มีรอยกระดาษขาวๆไว้บ้างนะมีผิวกระดาษขาวๆไว้บ้างต้องเอาน้ำลงก่อนไหมคะเปล่าฮะเปล่าลงเปียกไม่ได้แต่ลง
เราไม่ให้เท่ากันด้วย ให้สีไม่เท่ากัน แล้วเราก็หยอดสีที่เข้มกว่าลงไปอย่างเงี้ยบ้างบางส่วนนี่นะจะหยอดด้วยสีเดิมอะที่เข้มขึ้นอะที่มีเนื้อมากขึ้นจะหยอดในที่เปียกๆหยอดไปมันก็จะเกิดสีที่ไม่เท่ากันนะลงสัดส่วนที่ลงคือนะลงกะระยะที่ลงมาเนี่ยคือไม่ได้ลงทั้งหมดนะจากพุ่มไม้เนี่ยความสูงพุ่มไม้เรากะลงมาประมาณนี้เองนะครับ เพื่อให้สุดเป็นแนวน้ำก่อนแล้วลากจากซ้ายนะครับเข้ามาปุ๊บลากขวาเข้าไปนะครับเนี่ยลากประวัติอย่างนี้นะแต่ถ้ามันเยอะเกินไปนะครับ ให้เราใช้กระดาษทิชชู่จุ่มน้ำบีบมาดซับบางส่วนอย่างนี้แล้วถ้ามันเยอะเกินไปจะค่อยๆเลี้ยงไว้อย่างนี้เชิญนะครับเชิญนะครับท่านนี้ของพี่พอแล้วดีเลยหลังจากนี้พี่งงมันสวยทันทีแต่เราแตะกลุ่มหินนะครับดูตัวอย่างนะครับห้ามใช้สีเดียวเริ่มจากสีน้ำตาลอ่อนๆเข้มๆแล้วผสมสีอื่นๆเข้าไปตัวอย่างเช่นสีเขียวหรือสีน้ำเงินแล้ววางสีชุ่มๆไว้ก่อนแล้วแทรกสีส้มๆเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นนะสีไม่เท่ากันอย่างนี้นะครับให้เราเขียนกลุ่มหินนั้นขนาดไม่เท่ากันให้เว้นขาวๆไว้บ้างให้น้ำมันอะไรซอกหน้าผากลุ่มหินเนี่ยเว้นอย่างนี้บ้างเนี่ยฝึกมองเห็นเว้นอย่างนี้บ้างก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้างโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องแสงและเงาเพียงแต่ให้เรานั้นแตะสีอื่นๆลงมาหยอดเข้าไปอย่างนี้นะดูตัวอย่างนะครับแต่สีอื่นมาหยอดเดี๋ยวมันรู้สึกมันมีสีสันเองนะครับไม่จำเป็นต้องมีแสงและเงาเราก็วางกลุ่มหินไปเรื่อยๆใหญ่ๆอย่างนี้มั่งอย่าให้มันเท่ากันนะอย่าให้แต่ละก้อนเท่ากันนะเดี๋ยวมันมาจากคุณถาวรนะครับไม่เท่ากันข้อสังเกตคือกลุ่มหินที่อยู่ข้างบนนะครับมันจะมนหรือโค้งส่วนข้างล่างมันจะกระเซิร์ไม่รู้พูดไงมันจะพูดไงเดี๋ยวมันจะไม่เป็นระเบียบมันอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำมันกระเด็นเข้าไปน้ำตกน้ำลำธารกระเด็นเข้าไปพอนึกออกนะครับอธิบายสื่อยากนะพอเราลงได้แล้วให้เราหยอดสีอื่นๆเนี่ยหยอดไปในกลุ่มสีเนี่ยในกลุ่มที่เราลงไปหยอดมันจะไปไหนปล่อยมันนะครับเดี๋ยวมันเกิดแสงและเงาเองโดยเราที่ไม่ต้องสนใจแสงและเงาแล้วจะหยอดไปงี้นะหยอดไปเรื่อยๆนะวางกลุ่มหินหรือดีไซน์หรือตามตัวอย่างก็ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเหมือนถ้ามันใกล้กับป่าไม้ของเราให้เราผสมสีเขียวๆลงไปแล้วดูตัวอย่างอีกนะเพราะมันไกลมากนั่นแสดงว่าก้อนเนี้ยมันติดกันนี่มันก็มีสีมันไกลไงเราใส่ก้อนเล็กก้อนน้อย
แล้วถึงเวลาเราไปเที่ยวเราจะต้องเดินไต่มุมหินไปถ่ายรูปไม่งั้นเดี๋ยวเราก็โดดข้ามไม่ไหวนะเราก็ต้องมีเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยดีไซน์มันเชิญลองจัดวางไปนะใช้มุมภูกันนะครับ ใช้มุมภูกันนะแต่ใช้ภูกันกลมก็ไม่เป็นไรใช้ภูกันแบนๆหรือเหลี่ยมๆก็ใช้มุมภูกันแต่อย่าลืมนะครับ ก่อนที่มันจะแห้งนั้นให้เราหยอดสีอื่นๆสีม่วงได้ สีน้ำเงินก็ได้เนี่ยจะหยอดไปมันเท่ากันนะครับใหญ่บ้างเล็กบ้างนะเท่ากันมันดูเหมือนจงใจเกินนะดูจังหวะในภาพเรานะครับในภาพเราด้วยสีแบบเหลวๆนะครับแต่สีนั้นเข้มกว่าเดิมดูว่ามันตกไปทางไหนทิศทางของน้ำมันไปทางไหนให้เราไปตามมันนะด้วยภูกันเล็กๆหรือภูกันกลมไปใช้ปลายภูกันหรือภูกันเฉียงใช้ปลายมันนะคือมันมีทิศทางของมันในการตกนะครับมันไกลๆมันก็เล็กๆนะใกล้มันก็รอยแปลงหรือทีมกันก็ใหญ่ขึ้นนะนึกออกนะครับใกล้ใหญ่ไกลเล็กแล้วดูลีลาของมันตรงเนี้ยนะเหมือนทำท่าเหมือนจะยากแล้วหลักการของมันคือมันใช้การเว้นแบบเนกาทีฟนะครับลองค่อยๆมองดีๆจะเห็นของเราที่เราทำเนี่ยมันจะเห็นมีหน้าผาคือสาเหตุที่น้ำมันตกหรือเกิดเป็นลำธารน้ำเนี่ยพื้นที่ข้างล่างใต้น้ำมันเป็นบันไดนะเป็นบันไดที่มันไม่เท่ากันมันสูงต่ำๆน้ำมันก็เลยกระแทกนะครับนะให้ท่านหาทิศทางส่วนกลุ่มหินนะครับถ้าเกิดมันสีมันเบาไปเดี๋ยวเน้นเข้มได้นะไม่อยากให้ทำเสร็จเป็นส่วนๆอยากให้เขียนรวมๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดดูอีกทีหนึ่งนะตอนเนี้ยเราเรียนรู้เรื่องเทคนิควิธีการมันก่อน
นะว่ามันเริ่มยังไงถึงจะเกิดเป็นกระแสน้ำได้ด้านที่มันตกอ่ะด้านที่มันตกคือกระดาษทิชชู่มันตกมาหน้าที่เราจะต้องทำ แล้วเวลาเราปัดไปทุกการเราปัด ปัดลงไปตามกระแสมันเลยปัดลง ใช้ผู้การอะไรก็ได้แต่ใช้ปลายมันเห็นรูปไหมเอาไหมอยากเขียนนี่มาขอยายเขาขอคุณยายเขานั่งอยากเขียนคุณยายไหม มายายสอน เอาไหม ไอ้ตัวโตเก่งอาจารย์เมื่อวานเขาว่าไอ้เด็กกวางเมื่อวานนี้ เหรออ๋อ มานะฉันไม่มานะ เดี๋ยวนะถ้าทำน้ำตกตรงนี้ได้เราสามารถจะเก็บรายละเอียดได้พวกกันใหญ่ๆนะครับที่ลากให้อารมณ์เหมือนขั้นบันไดขั้นบันไดไม่ถึงอย่างเงี้ยลากมาเงี้ยแล้วด้วยสีฟ้าเดิมมันแหละสีเดิมอารมณ์เหมือนขั้นบันไดอย่างเงี้ย แล้วให้มันซึมพอก่อนนะมันซึมเดี๋ยวเราได้ต้นไม้3 ต้นแล้วเอา นะพอมันใกล้ๆแถวนี้ให้เราลากผู้การนอน น้ำมันน้อยไป นะตรงนี้มันมาแล้วมันน้ำมันเริ่มวน ได้3 แล้วเล่ากันน้อยๆอย่างนี้นะ มันก็เติมสีเอาเหลืองไปหน่อย ๆนะแต่ว่าน้ำมันมาวนๆแถวเนี้ยก่อน เหลืองหน่อย เราค่อยมาเก็บใส่กลุ่มหินใหญ่ๆดินะค่อยมาใส่กลุ่มหินใหญ่ๆอย่างนี้อันนี้ร้อนกันให้ไม่เป็นเดี๋ยวเราใส่ดูอาจารย์บ้างคนดู นี่ก็เหมือนการหากลุ่มหินใส่ให้มันมันซึมไหมมันซึมไปก่อนนะลงก่อนนะขอสังเกตนะครับข้างบนน่ะสีอมส้มๆไว้ก่อนข้างล่างเราค่อยมีสีน้ำเงินหรือสีค้ำๆวางกลุ่มหินไว้อย่างนี้ยังไม่ต้องมีรายละเอียดเราปล่อยมันแห้ง
เนี่ยพี่เขาเก่งดูพี่ดูนี่เนี่ยเห็นนะเดี๋ยวเอาหินมาวางทำให้มันรู้สึกมันมีบันไดมาก่อนคือมันตกมาได้มันเป็นบันไดอ่ะเป็นขั้นบันไดแต่ขั้นบันไดที่มันไม่เข้ากันอ่ะผมก็ได้ครับผมก็ได้ไม่ลงน้ำนะครับเอาน้ำได้ใสลงมาก่อนคือลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไปตั้งใจเขียนทุกก้อนมันจะกระด้างมันไม่ได้อารมณ์หินมันต้องครับมันจะมีน้ำอย่างเดียวมันก็เวิร์กว้างมองข้างล่างข้างล่างให้เห็นเป็นเหลี่ยมในหนึ่งแผ่นเนี้ยในหนึ่งแผ่นนี้เราลงไปก็แทรกสีเหมือนเดิมพยายามแทรกสีอื่นแล้วตัวอย่างผมแทรกสีม่วงบ้างน้ำเงินบ้างหยดวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับถ้าเกิดแสงมันไม่มีหรือมันเลอะนะครับวิธีการแก้ปัญหาคือให้ทำอย่างเงี้ยเอากระดาษทิชชู่มาแล้วมาเช็ดมันออกอย่างเงี้ยกระดาษทิชชู่มาแล้วก็มาโดนน้ำแล้วก็เช็ดมันออกนะครับตรงไหนที่มันเลอะๆอ่ะนะค่อยๆเราต้องดูงานจากของเราเองแล้วค่อยๆเก็บรายละเอียดด้านบนของกลุ่มวัตถุนั้นจะต้องสว่างไว้นะครับแล้วมันจะเข้มบริเวณด้านข้างๆ
ทำยังไงกับสีที่มันไม่ให้หยด